iBody Concentrate Moisturizing Bath Cream iBody Moisturizing Bath Cream สูตรเข้มข้นซึ่งอุดมไปด้วยสารสกัดคุณภาพสูงนานาชนิดเช่นสารสกัดจากดอกแมกโนเลียขาวสารสกัดจากนมผึ้งสารสกัดจากข้าวไรซ์เบอร์รี่สารสกัดจากข้าวญี่ปุ่นสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงจากสแกนดิเนเวียและสกัดจากโปรตีนถั่วเหลืองและวิตามินต่างๆมีประสิทธิภาพดังนี้ 1. ช่วยทำความสะอาดผิวกายได้อย่างสะอาดหมดจด 2. ช่วยทำให้ผิวกายกระจ่างใสขึ้นด้วยสารสกัดจากนมผึ้ง 3. มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระทำให้ปกป้องผิวจากริ้วรอยจากรังสี UV ทำให้ผิวเรียบเนียนอ่อนวัยสารสกัดจากดอกแมกโนเลียขาวและสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงจากสแกนดิเนเวียซึ่งเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ดีมาก 4. ทำให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นอย่างเข้มข้นจากสารสกัดจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ 5. เป็นบาธครีมที่อ่อนโยนต่อผิวไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองหรือแพ้ง่ายใช้ได้ทุกเพศทุกวัย iBody Concentrate Moisturizing Shampoo iBody Concentrate Moisturizing Shampoo สูตรเข้มข้นพิเศษซึ่งอุดมไปด้วยสารสกัดคุณภาพสูงนานาชนิดเช่นสารสกัดจากข้าวไรซ์เบอร์รี่สารสกัดจากข้าวญี่ปุ่นสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงจากสแกนดิเนเวียและสารสกัดจากโปรตีนถั่วเหลืองพร้อมวิตามินต่างๆมีประสิทธิภาพดังนี้ 1. บำรุงและทำความสะอาดเส้นผมและหนังศีรษะได้อย่างสะอาดหมดจด 2. กลิ่นหอมสดชื่นผ่อนคลาย 3. ทำให้เส้นผมนุ่มสลวยนุ่มลื่นหลังสระผม 4. ทำให้ผมดกดำเงางามสวยได้อย่างเป็นธรรมชาติ 5. ทำให้การหลุดร่วงของเส้นผมน้อยลงทำให้รากผมแข็งแรงขึ้น 6. บำรุงเส้นผมและหนังศีรษะอย่างเข้มข้นด้วยวิตามินต่างๆ 7. ทำให้การเกิดรังแคน้อยลงหนังศีรษะแห้งน้อยลงวิธีใช้ชโลมเส้นผมและหนังศีรษะให้เปียกแล้วนำแชมพูชโลมจนทั่วเส้นผมและหนังศีรษะแล้วล้างออกควรใช้คู่กับ iBody Concentrate Moisturizing Conditioner เพื่อประสิทธิภาพในการเห็นผลสามารถสระได้บ่อยครั้งตามที่คุณต้องการ iBody Concentrate Moisturizing Conditioner iBody Concentrate Moisturizing Conditioner สูตรเข้มข้นพิเศษซึ่งอุดมไปด้วยสารสกัดคุณภาพสูงนานาชนิดเช่นสารสกัดจากข้าวไรซ์เบอร์รี่สารสกัดจากข้าวญี่ปุ่นสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงจากสแกนดิเนเวียและสารสกัดจากโปรตีนถั่วเหลืองพร้อมวิตามินต่างๆมีประสิทธิภาพดังนี้ 1. บำรุงและทำความสะอาดเส้นผมและหนังศีรษะได้อย่างสะอาดหมดจด 2. กลิ่นหอมสดชื่นผ่อนคลาย 3. ทำให้เส้นผมนุ่มสลวยนุ่มลื่นหลังสระผม 4. ทำให้ผมดกดำเงางามสวยได้อย่างเป็นธรรมชาติ 5. ทำให้การหลุดร่วงของเส้นผมน้อยลงทำให้รากผมแข็งแรงขึ้น 6. บำรุงเส้นผมและหนังศีรษะยังเข้มข้นด้วยวิตามินต่างๆ 7. ทำให้การเกิดรังแคน้อยลงหนังศีรษะแห้งน้อยลงวิธีใช้ชโลมเส้นผมและหนังศีรษะให้เปียกและนำคอนดิชเนอร์ชโลมจนทั่วเส้นผมและหนังศีรษะแล้วล้างออกควรใช้คู่กับ iBody Concentrate Moisturizing Shampoo เพื่อประสิทธิภาพในการเห็นผลสามารถสระได้บ่อยครั้งตามที่คุณต้องการ